กดอมตะกันนิดนึงให้เจ้าเจมออกมาบัฟกันหน่อยครับเพราะว่าเจมเราปล่อยค่อนข้างช้าก็เลยโอกาสได้บัฟน้อยผมพอได้บัฟขึ้นพลาดรัวๆครับสำหรับเจ้า power โอ้โหนี่ครับผมพลาดรัวๆเห็นชัดเจนมากนะครับสวัสดีครับพ่อผมแมคคอนชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมอย่างเต็มรูปแบบกับการมาของเรนเจอร์ตัวใหม่ธาตุมืดอย่างเจมนักแข่งครับเป็นเรนเจอร์สายพลังที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นตัวชนกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมให้พลังชีวิตมาค่อนข้างสูงครับอยู่ที่14ล้านกันเลยทีเดียวความเร็วในการโจมตี154ถือว่าเร็วมากนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่หรือวิ่งไวนี้ก็ถือว่าเร็วเช่นเดียวกัน127ระยะยืน85จุดเป็นตัวชนรองนั่นเองเนาะแล้วก็อัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันเน้นไปที่สกิลที่1อยู่ที่ 35% ครับโดยมีคูลดาวน์สกิลอยู่ที่6วินาทีโดยสกิลที่1นี้เป็นสกิลดาเมจนะครับผมที่กว้าง450จุดส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลบัฟที่ดีเลยทีเดียวครับซึ่งเกมให้อัตราการใช้สกิลมาอยู่ที่ 30% และมีคูลดาวน์อยู่ที่9วินาทีเต็มๆไม่มีการลดคูลดาวน์ให้แต่อย่างใดเนาะแล้วก็บัฟกว้าง300จุดกันนั่นเองนะครับผมส่วนอัตราลดสกิลไม่ให้มาเลย 0% นะครับแม่นยำสกิลในร่างไฮเปอร์ติดตัวอยู่แล้ว 20% ต้านสกิลติดตัวอยู่แล้วสำหรับสายพลังอยู่ที่ 30% คูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิในร่างไฮเปอร์แม็กและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,520 เท่านั้นนั่นเองโดยไฮไลท์ของเรนเจอร์ตัวนี้นะครับไม่ได้อยู่สกิลที่1แต่อย่างใดเพราะสายพลังดาเมจมันน้อยอยู่แล้วหลักๆก็อาจจะเอามาป่วนพอจะได้อยู่นั่นเองนะครับผมเราจะโฟกัสไปที่สกิลบัฟมันนั่นเองนะครับผมเหมือนกับเซลลี่นาฬิกาปู่ที่ไฮไลท์มันอยู่ที่สกิลบัฟที่2นั่นเองครับสำหรับบัฟอมตะอันนี้อาจจะธรรมดาทั่วไปเนาะบัฟหลบสกิลอันนี้ตัวอื่นก็มีอาจจะทั่วไปแต่ที่เป็นใจความหลักนั่นก็คือบัฟหลบหลีกนั่นเองครับที่หลายตัวในปัจจุบันไม่มีนั่นเองครับผมล่าสุดก็คงจะเป็นตัวของหมาบอลในโคราโบสปายแฟมิลี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกับเจ้าเจมตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเจ้าหมาบอลมันเป็นคอมโบหยุดเวลา5วิเนาะแต่เจ้าตัวเจมนี้ครับมันเข้ากับเมตาปัจจุบันตรงที่ว่ามันมีความสามารถกันหยุดเวลา5วิที่ตัวเกมออกมาอย่างเรื่อยๆต่อเนื่องตลอดทั้งปี2026นี้นั่นเองครับมาพร้อมกับความสามารถใหม่อีกต่างหากอย่างขโมยแร่นั่นเองนะครับผมและยังไม่พอครับความสามารถ9ดาวมีให้เราเลือกหลากหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นบาเรียสมบูรณ์แบบหรือจะการลำนำเจ้าอาเนียก็ได้หรือจะเป็นร่างโคลนหรือแม้แต่กระทั่งลาสแท็กก็ตามนั่นเองครับถ้าให้ผมเลือกเนาะใน4อันนี้ผมว่าไลฟ์แท็กน่าจะเหมาะกับเจ้าเจมตัวนี้มากที่สุดเลยนั่นเองนะครับและในส่วนของระบบพรสวรรค์นะครับผมสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ระหว่างการต่อสู้ครับจะการันตีติด 100% นะครับผมเมื่อเราปล่อยเจ้าเจมออกมาเนาะมันจะสามารถลดคูลดาวน์สกิลไปได้2วินาทีนะครับพร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก2เท่าเป็นเวลา2วินาทีตั้งแต่ปล่อยออกจากหน้าป้อมนั่นเองนะครับผมและหลายคนเหมือนจะบอกกันว่าเมื่อมันมีพรสวรรค์ขั้นที่1เนี่ยมันจะไม่ค่อยบัฟหน้าป้อมแล้วก็วิ่งไปกินพื้นที่ทันทีนั่นเองครับคล้ายกับเจ้าบราวยมทูตแต่ในปัจจุบันนี้เองเนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีว่ามันเป็นเมตายืนไกลแบบเต็มรูปแบบนะครับผมหากมันวิ่งเร็วจนเกินไปจนให้ศัตรูมองเห็นเราก่อนบอกได้เลยว่ากองหลังเราอาจจะสร้างกลุ่มไม่ได้เพราะโดนยิงข้ามกลุ่มหลังมาแหกกระจุยก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมมันเป็นดาบ2คมเนาะใช่แล้วพอสวรรค์หลังนี้ผมอาจจะไม่แนะนำให้อัพสักเท่าไหร่กันนั่นเองนะครับผมส่วนขั้นที่2นี่ก็เป็นเพิ่มต้านสกิลก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสายพลังเนาะส่วนขั้นที่3ขั้นที่4ก็แล้วแต่ตังในกระเป๋าของแต่ละคนละกันนะครับว่าจะอัพหรือไม่อัพกันนั่นเองส่วนกีที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้น1ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์พลังชีวิตลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับผมห่วงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกต้านสกิลปิดท้ายด้วยประดับของต้นคริสต์มาสครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมทำให้สเตตัสนะตอนนี้เหรอเจ้าเจมก็คือลบ100ต้านทะลุ100นะครับลดคูลดาวน์2จุดและลดแร่3จุดเต็มนั่นเองเนาะแถมยังมีบัฟประจำเดือนช่วยลดแร่ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมไปอีกนั่นเองนะครับผมใช้แล้วไม่รอช้าไปลองเทสตัวมันเดี่ยวๆในสเตจหลักกันเลยดีกว่าว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างหลักๆก็มากันที่ด่าน396ครับผมมาตีกับบอลนกนิดนึงว่าท่าทางการออกสกิลมันเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมมาลองดูกันนิดนึงให้ศัตรูเดินออกมาจากป้อมกันนิดนึงนะครับจากนั้นปล่อยเจ้าเจมาเลยแร่145เท่านั้นแล้วก็วิ่งไวครับผมเป็นจุดเด่นหลักของมันอีก1อย่างเลยก็ว่าได้และเข้าตำแหน่งตีปกติกันไปก่อนนะครับผมไม่เป็นไรเรามาสังเกตกันว่ามีความแฝงถึกแฝงหลบขนาดไหนกันเชียวนะครับผมและยิงดาเมจสกิลไป450จุดนะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยแล้วตัวเล็กตัวน้อยก็ตายหมดเลยและยิงได้รัวมากเพราะคูลดาวน์สกิลมันน้อยกว่าสกิลป
กตินั่นเองนะครับผมอยู่ที่6วินาทีถ้ามีพรก็จะลดลงไปอีก2วิเหลือ4เลยนั่นเองครับคล้ายคลึงกับบาวช้างเลยนั่นเองนะถัดมาครับมาเทสที่ด่าน408มาเทสความแม่นยำในตัวของเจ้าเจนกันหน่อยว่าเขาให้มาสูงขนาดไหนกันเชียวปล่อยออกไปเลยครับผมมาบัฟหน้าป้อมไปก่อนเนาะถือว่าไกลป้อมนิดนึงแล้วก็ติดหัวเร็วอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าสกิลดาเมจที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็แอบจะมีการชาร์จเล็กน้อยเนาะอาจจะเสียจังหวะโดนขัดได้ง่ายอยู่เหมือนกันนะและยิงไปแล้วครับผม450จุดก็ถือว่าโดนเยอะพอสมควรค่อนข้างแม่นในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมไม่ไงโดนไกลแล้วก็โดนเยอะด้วยนั่นเองและมาปิดท้ายกันที่ด่าน444กับบอสห้องแลบนิดนึงนะครับมาเทสความถึกกันหน่อยเนาะก่อนอันนี้เราเห็นแฝงหลบไปแล้วนะครับว่าตีกับบอสน้องเนี่ยขึ้นพลาดรัวๆอยู่เลยเหมือนกันนะครับผมและถ้ามาเจอด่านนี้ล่ะจะรอดหรือเปล่าสำหรับการโจมตีที่รุนแรงและหนักมากๆนั่นเองครับผม3ตัวยังอยู่กันครบครันนะผลักกระเด็นศัตรูได้รัวๆแล้วก็ติดบัฟกันรัวๆทำให้ยืนรอดได้นานมากยิ่งขึ้นครับผมนี่ขนาดไม่มีบัฟฮิวเลือดไม่มีบัฟเกาะเลือดนะเพิ่งจะตัวแรกตายนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องถือว่าค้ำได้นานจัดนะครับจากนั้นจะมาพีพี1 ต่อ 1โดยคู่แรกขอเป็นไหวพริบธาตุไฟของเจ้าจินเซียนก่อนเนาะใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะและยังไม่พอครับเรามีลดต้านในสกิลของเขาด้วยไหนดูซิว่าเจ้าเจมในร่างไฮเปอร์จะรับดาเมจเจ้าจินซีไหวเกิน1ดอกหรือเปล่านะครับเพราะ2ดอกแตกแน่นอนเพราะจินซีมันมีลดต้านนั่นเองแต่เหมือนว่าจะโดนความสามารถออกจากการลอบสังหารเล่นงานซะก่อนครับผมแบบนี้แล้วยังไงดีจินซีตีเจ้าเจมไปขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันแต่เจมก็แตกกันรัวๆยับเหมือนกันครับผมแล้วยังไงจินซีขอหมัดหยงชุนเข้าไปยังต่อยไม่โดนครับผมบางตัวหลบได้ก็รอดเหมือนหลบไม่ได้ก็คือตายทันทีนะครับผมก็สงกับเจ้าจินซีดีครับเพราะดาเมจมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วมีลดใต้ตัวอยู่แล้วด้วยนั่นเองครับผมหมัดเดียวน่าจะจอดเลยแต่ว่าบางตัวก็วิ่งออกมายืนค้ำได้นานมากครับผมเพราะว่าขึ้นพลาดแบบรัวๆถือว่าหลบค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าเจมแค่นี้น่าจะพอแล้วสำหรับร่างไฮเปอร์แม็กลำดับถัดมาจับมาเจอกับลูเดียสเกและสายวิพิธาตุไม้กันบ้านนะครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะปล่อยเจ้าเจมออกมาเลยครับผมไหนดูซิว่าเจอเจ้าลูเดียสที่มีลบบัฟแต่ไม่ใช่ลดต้านเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะแต่ลูเดียสเรามีเจาะทักษะเหมือนจินซีเมื่อกี้นี้ด้วยเนาะควรจะเปรี้ยงเดียวจอดนะครับผมมาลูเดียสแสดงศักยภาพปล่อยสว่านมาหน่อยที่ดอกที่1โบ๊ะเข้าไปทีเดียวบินเลยครับผมโอ้โหหลบไม่ได้คือตายทันทีแต่ว่าถ้าหลบได้ก็มายืนค้ำข้างหน้าให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับผมก็เป็นไปตามที่คาดอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับสายพลังตัวนี้นะถึกประมาณนึงแต่ว่าพอเจอใส่สุดก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นเองถัดมาจับมาเจอเจ้าโซจิไหวพริบธาตุน้ำกันบ้านนะครับใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะและก็แถมด้วยหลบสกิลแน่นอนนั่นเองปล่อยเจ้าเจมออกไปเลยครับผมไหนมาดูซิว่าเจ้าโซจิที่เป็นลดหลบไม่ใช่ลดต้านและไม่ใช่ลบบัฟเนี่ยจะเอาลงในดอกเดียวเหมือนกันหรือเปล่าเอาดอกแรกเหมือนตีไม่โดนครับผมหลบได้อยู่แล้วก็ทีเดียวบินเหมือนกันครับผมและเจ้าเจยังมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งครับเกือบได้เล่นเหมือนกันโอ้ขึ้นพลาดรัวๆครับผมไม่ว่าจะเป็นหลบหลีกหรือหลบสกิลนะครับผมเป็นจุดเด่นหลักของเจ้าเจมเลยครับสำหรับบัฟของเขานะแต่ว่าสุดท้ายแล้วร่างไฮเปอร์ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับต่อมาจับมาเจอกับไหวพริบธาตุแสงเจ้าบาวร็อกกันบ้างครับผมใส่โดยนอนคู่กับอัปเกรดท่าเท่านั้นไม่มีเจาะทักษะปล่อยเจ้าเจมออกไปเลยผมรอบนี้เป็นท่าที่แพ้ทางกันบ้างนะครับผมดูซิว่าร็อกจะซัดกี่ทีแตกนะครับเวลาไม่มีเจาะทักษะนะโอ้โหให้ลงได้ไหมไม่โดนเลยเหรอโอ้โหถ้าโดนทีเดียวแตกนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่โดนก็คือเข้าตำแหน่งได้เล่นสบายๆอยู่เหมือนกันนะโอ้โหบาวร็อกนี่ขนาดไม่ใส่อัปเกรดท่าชนะทางนี่คือดอกเดียวบินเลยนะสำหรับเจ้าเจมไฮเปอร์แม็กท่าทางจะไปไม่รอดจริงๆนะครับผมและคู่ถัดมาตามกันมาด้วยเจ้าบอสมืดนอกกฎหมายครับใส่ทั้งโดนแน่นอนอัปเกรดท่านและเจาะทักษะเซตเมตาปล่อยเจมออกไปเลยครับผมไหนดูซิว่ารอบนี้กลับมาเป็นท่าเสมอทางเจ้าบอสมืดแล้วนะผมแต่ว่าใส่เกียร์เต็มเหมือนกันจะรอดหรือเปล่าดอกเดียวบินเหมือนเดิมแต่ว่าบอสมืดมันไม่ค่อยได้เช็ดแว่นเท่าไหร่นะครับผมอายุเยอะและนะยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่โอกาสได้เล่นของเจ้าเจมก็น่าจะสูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมยิงไม่เข้าไงยิงไม่โดนนะผมว่าเมื่อจังหวะนี้พอยิงโดนก็หายกแผงอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมสุดท้ายเจ้าเจมร่างไฮเปอร์น่าจะไม่รอดจริงๆและคู่ถัดมาครับจับมาเจอเจ้าพาวเวอร์ที่ใส่ทั้งโดนแน่นอนบวก N% damage และยังมีอัปเกรดธาตุเพิ่มกับเจาะทักษะเข้าไปอีกนั่นเองปล่อยไปเลยครับสำหรับเจ้าเจมเจ้าพาวเวอร์มีลดต้านด้วยและตีปกติทางครีก็ถือว่าแรงเช่นเดียวกันดูซิจะร
อดหรือเปล่านะครับผมยังไงโดนทุบไปก่อนยังทุบไม่โดนรอบที่2ทุบทีเดียวแตกนะครับผมส่วนทางครีก็แป๊บเดียวบินเหมือนกันโอ้โหแบบนี้ไปเจอกับปะจะรอดไหมวะเนี่ยแต่ว่าก็ขึ้นพลาดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับการหลบสกิลแล้วก็หลบหลีกการตีครีนั่นเองและสุดท้ายจับมาเจอกับมูลกับปะที่หลายคนสงสัยว่าถ้าโดนทางครีแล้วไม่มีเครื่องสุดท้ายในตัวชนมันจะไปรอดจริงๆนะเหรอใส่ทั้งโดนแน่นอนนะครับใส่ทั้งอัปเกรดท่าแล้วก็มีหลบสกิลแน่นอนด้วยและเพิ่มเติมคือ N% damage นั่นเองปล่อยเจมออกไปเลยครับผมให้มันได้บัฟหน้าป้อมกันนิดนึงเนาะได้หลบหลีกและหลบสกิลอย่างละ 60% น่าจะพอต่อกรกับตัวของกับปะได้เล็กน้อยนั่นเองครับผมไหนดูซิจะหลบได้บ้างหรือเปล่าขึ้นพลาดอยู่นะมีแวบๆอยู่ขึ้นพลาดเห็นไหมหลบหลีกได้บ้างนะครับผม 60% นี้มีผลช่วยได้เล็กน้อยครับผมถึงได้บอกว่าไฮไลท์หลักของเจ้าตัวนี้คือบัฟ 60% นี้แหละและในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเจ้าเจมเนี่ยไฮไลท์หลักของมันก็คือสกิลบัฟที่2สำหรับการบัฟหลบหลีกที่อาจจะเอามาเคาน์เตอร์เจ้ามูลกับปากได้ก็เลยขอมาเทสเพิ่มเติมให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นโดยเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเจ้าเจมตัวเดี่ยวๆเพียวๆถือว่าเป็นการเทสบัฟ 60% ไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเจ้าเจมดั้งเดิมสายพลังเนี่ยมันไม่มีหลบหลีกอยู่เลยนะครับผมเป็น 0% นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาลองกับเจ้ารูเดียบ้างที่ผมตีศักยภาพเต็ม 2,500 นะครับได้หลบหลีกมาจากศักยภาพเพิ่มเติมจากหินสีน้ำเงินนั่นเองครับทำให้ตอนนี้หลบหลีกเป็น 25% นะครับพอบวกกับบัฟเจ้าเจมเนี่ยนะก็จะกลายเป็น 85% กันนะครับไหนลองดูสิว่ารูเดียหลบหลีก 85 มันจะพอต่อกรกับปะได้หรือเปล่าเนี่ยครับต้องมีรูปลำโพงกันเล็กน้อยครับนี่รูเดียไม่โดนเลยครับผมแตงกวาเคลี้ยงไม่ตายโอ้เดินมาโคตรไกลนะครับผมเราซูมกันแบบเห็นชัดๆเต็มตานะกับปะที่เราเจอก็ตัวเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหพอได้บัฟคือหลบหลีกขึ้นพลาดกันแบบรัวๆและชัดเจนมากๆครับผมพอเกิน 80% ไม่เหมือนกับ 60% เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับวันนี้เห็นชัดมากๆนะครับผมถัดมาครับถึงตาของสายว่องไวกันบ้างนะครับผมที่โดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยสเตตัสตัวเกมจะให้หลบหลีกมาอยู่ที่ 30% นั่นเองนะครับผมพอรวมกับตัวบัฟของเจ้าเจมไปจะกลายเป็น 90% นะครับผมสูงกว่าเจ้ารูเดียเมื่อกี้จาก 85 เป็น 90 ครับและอย่าลืมว่าสายว่องไวเนี่ยมันน่าจะมีค่าแฝงเรื่องหลบหลีกในตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าติดในสเตตัสมาตั้งแต่เริ่มไหนดูซิว่าเจ้า Power จะพอยืนได้นานขนาดไหนกันครับสำหรับการแตงกวาด้วยหลบหลีกเนาะมีลำโพงติดหัวแล้วเคลี้ยงไม่โดนครับผมกับปะเคลี้ยงไม่โดนเลยโอ้โหเพิ่งจะเริ่มโดนนะกดอมตะกันนิดนึงให้เจ้าเจมออกมาบัฟกันหน่อยครับเพราะว่าเจมเราปล่อยค่อนข้างช้าก็เลยโอกาสได้บัฟน้อยผมพอได้บัฟขึ้นพลาดรัวๆครับสำหรับเจ้า Power โอ้โหนี่ครับผมพลาดรัวๆเห็นชัดเจนมากนะครับจังหวะนี้ดูดีขึ้นเยอะชัดเจนกว่าเจ้ารูเดียเมื่อกี้อีกแบบหลายเท่าตัวนะครับผมเรื่องหลบแตงกวาได้อีกและมาปิดท้ายที่สายพลังกันบ้างนะครับผมที่มันไม่มีหลบหลีกในตัวเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเราสามารถใส่ออปชันที่4เป็นหลบหลีกเพิ่มเติมได้โนต้าสกิลลาสามารถหาจากพรสวรรค์ขั้นที่2ได้นั่นเองนะผมทำให้มันว่าง1ช่องและไปเลือกหลบหลีกก็ได้เองครับพอมันมี 40% จากออปชันที่4เนาะพอบวกรวมกับเจ้าบัฟของเจ้าเจม 60% กลายเป็น100เต็มนั่นเองไหนดูซิว่าเจ้ายอที่ได้ทั้งหลบ100 100 แถมยังมีหลบหลีกอีก100จะเป็นอย่างไรในการใช้งานวิ่งมาประชิดหน้าบ้านไม่โดนคริเลยนะครับผมเมื่อกี้หลบได้รัวพอลำโพงหายถึงเริ่มโดนทางครินะครับผมถึกมากขึ้นนะครับยืนรับดาเมจกับปะได้นานมากขึ้นนะครับผมก็ติดเครื่องสุดท้ายได้ช้าลงนั่นเองครับผมทำให้ยืนค้ำให้เพื่อนได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมถือเป็นตัวเสริมบัฟที่ดีเหมือนกันครับสำหรับเจ้าเจมพอเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหกับปะน่าจะมีหนาวขึ้นสักเล็กน้อยอยู่เหมือนกันครับผมเมื่อเจอวิธีทางแก้แบบนี้นั่นเองคราวนี้ลองมาจับ PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าหลังทดสอบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาในลีกระดับเพชร1เนี่ยมันจะพอใช้งานได้หรือเปล่าในร่างไฮเปอร์แม็กและเราเจอของฝ่ายตรงข้ามด้วยเหมือนกันครับผมมาลองตีดูกันหน่อยครับทีมที่เราใช้ก็หน้าตาประมาณนี้นั่นเองครับผมมา Let's go ครับผมไหนดูสิเจ้าเจียงจะพอยืนรอดได้หรือเปล่าเนาะในร่างไฮเปอร์แม็กอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยสำหรับเรื่องความยืนถึกสำหรับการเป็นตัวชนนะแต่ว่าเรื่องบัฟนี่เราเห็นผลไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมว่ามีส่วนช่วยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเห็นผลละกันนะแต่ว่าไม่ได้เอฟเฟกตีฟ 100% ขนาดแบบแก้ทางได้เลยนะครับผมอย่างน้อยก็ยังคงต้องมีเจ้ายออยู่ภายในทีมอยู่นั่นเองแต่ว่าก็มีส่วนช่วยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมและยังไงดีทีมแรกครับเหมือนเราจะชิวๆสบายๆของเจ้าเจมบัฟลำโพงกันรัวๆอยู่เหมือนกันและป้อมแตกเรียบร้อยครับผม
เล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่ตาแรกถัดมาอีกสัก1 ตาครับผมมาเจอเจ้าบราวน์ช้างครับที่เรียกได้ว่าไม่ต่างกับเจ้าเจมเลยนั่นเองในยุคปัจจุบันนี้ผมมาลองดูกันดีกว่าว่าจะพอสู้ได้หรือเปล่านั่นเองครับผมแต่ว่าเราแค่ไฮเปอร์แม็กนะอาจจะไม่ถึงเท่าช้าง9 ดาวแม็กนั่นเองครับถ้าเป็น9 ดาวแม็กเหมือนกันน่าจะถึกใกล้เคียงกันอยู่โนโอเคอมตะไปก่อนครับผมนะเขารีบกดไอเทมค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันโอเคปล่อยไปเลยครับเซตถัดมายังไงดีไหวไหมหนอจะไหวไหมโอ้โหเหมือนฝั่งตรงข้ามจะปล่อยตัวมาค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันเราจะพอไหวไหมโอเคครับผมนี่ครับขึ้นหลบขึ้นพลาดกันเยอะอยู่พอสมควรครับผมเมื่อได้บัฟลำโพงเข้าไปนะโอเคครับผมเราพายุคืนบ้างดีกว่าครับจังหวะนี้วิ่งกันไปเลยลูกพ่อวิ่งไปอัดบ้านเลยลูกยังไงไหวไหมอยากให้ช้างมันได้เล่นครับผมนะแล้วก็ช้างก็ล้มหายตายจากทีละตัว2 ตัวไปเจ้าเจมเราก็เรียกตัวใหม่มันก็ยังยืนอยู่ครับสำหรับตัวเก่าโอ้เหมือนจะโดนพีชีพอะไรสักอย่างแตกเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ชนะได้อยู่เล่นแบบทีมแล้วไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่ในร่างไฮเปอร์แม็กนะครับบทสรุปการใช้งานเจ้าเจมธาตุมืดสายพลังตัวนี้ครับต้องยอมรับตามตรงว่าเรื่องความเป็นสายพลังนี้นะไม่ค่อยสมฐานะสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยถึงแต่ว่าอย่าลืมมันเป็นแค่ร่างไฮเปอร์แม็กเท่านั้นโน้ตได้ประมาณนี้ผมว่าพึงพอใจละเดี๋ยวก้าวแม็กค่อยมาวัดกันอีกทีเรื่องความถึกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าร่างไฮเปอร์นี้เราอาจจะโฟกัสไปที่สกิลบัฟที่2ครับเรื่องบัฟหลบหลีกโน้ตซึ่งเราเห็นผลแล้วว่าพอทดสอบเนี่ยมันมีผลจริงๆครับผมโดยส่งผลกับเรนเจอร์ที่พอรวมบัฟหลบหลีกรวมกันแล้วเนี่ยทั้งตัวจะต้องมีสัก 80% ขึ้นไปนั่นเองครับและเพิ่มเติมก็คือมันมีขโมยแร่ครับที่ติดได้ตามปกติเลยเมื่อกี้นี้ก็มือขโมยแร่ผุบๆโผล่อยู่เรื่อยๆนั่นเองครับผมตามการปล่อยตัวของเราเนาะยิ่งปล่อยได้เยอะมันก็มีสิทธิ์ขโมยแร่ได้เยอะนั่นเองนะครับผมและยังไม่พอมันยังมีความสามารถการหยุดเวลา5 วิที่เคาน์เตอร์เมตาหยุดเวลา5 วิได้เป็นอย่างดีและกำลังเป็นเมตาใหม่ในปัจจุบันนี้นั่นเองส่วนเรื่องพรสวรรค์นะครับผมก็แนะนำว่าอยากปลดก็ได้แต่ถ้าไม่ปลดก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีต่อการเล่นของเรามากกว่าจะได้ไม่เข้าเมตายิงไกลฝั่งรับกันนั่นเองซึ่งถ้าใครปลดอาจจะเอาไปไว้ทีม B ก็ได้จะได้ไม่วิ่งเร็วจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไหวไปถึงพร2ได้ก็ดีครับผมทำให้เจ้าเจมเนี่ยสามารถใช้ออปชั่น4สายพลังเป็นหลบหลีกได้บวกกับบัฟมันก็เป็น 100% ได้ทำให้ตัวมันเนี่ยยืนได้นานมากยิ่งขึ้นแม้จะไม่มีเครื่องสุดท้ายก็ตามแต่สุดท้ายบอกไว้เลยว่าไม่สามารถเอามาใช้แบกทีมได้นะครับมันเป็นเพียงแค่ตัวชนเสริมทีมตัวรองเท่านั้นนั่นเองครับไม่สามารถใช้เป็นตัวชนหลักได้ดีสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะเพราะสุดท้ายยังคงต้องหวังพึ่งเฮือกสุดท้ายกันเป็นหลักอยู่ดีนั่นเองนะดังนั้นถ้าหากถามผมว่าเจ้าเจมตัวนี้ควรจะเปิดตามล่าหาหรือเปล่าเนาะผมขอตอบแค่ว่า shoot to have ละกันโน้นในลีกเพชรเล่นได้ค่อนข้างดีพอก้าวขึ้นสู่มาสเตอร์เจอกับป่าเยอะอาจจะเริ่มไม่ค่อยไหวนะครับผมเพราะว่าลีกธรรมดาทั่วไปคงจะไม่สามารถปั้นสุดแล้วก็ใส่เกียร์สุดให้กับเรนเจอร์ตัวนี้ได้เสมอไปนั่นเองครับผมต่างจากลีกตำนานนะครับถ้าเขามีเกียร์สุดสามารถปั้นสุดได้เนี่ยเรื่องหลบหลีกมันอาจจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นครับผมและมันต่างกับเจ้าบอลนะครับผมที่มันมีหลบหลีกเหมือนกันแต่ตัวนั้นเป็นหยุด5 วิไม่สามารถกันหยุด5 วิได้นั่นเองครับผมตัวนี้มันกันหยุด5 วิได้มันจะปล่อยเรื่อยๆแล้วก็ได้บัฟกันแบบรัวๆอย่างต่อเนื่องเองน่าจะมีเอฟเฟกต์ต่อการเล่น PVP ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครนอตกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย